เวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่จูราสสิกเมื่อราว201ล้านปีก่อนเปลือกโลกที่เราเคยเรียกว่าแพนเจียเริ่มแยกตัวออกจากแรงดันใต้พิภพแผ่นดินแตกรอยแยกเปิดปีศาจที่หลับไหลมานานหลายล้านปีกำลังจะตื่นขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกนี่คือเหตุการณ์ที่ภูเขาไฟยักษ์ปะทุนับล้านปีนี่มันเปลี่ยนทุกอย่างครับควันดำจำนวนมหาศาลโพยพุ่งขึ้นท้องฟ้าเรียกว่า Central Atlantic Magnetic Province หรือ CAMP คือระบบภูเขาไฟขนาดมหึมาตามแนวรอยแยกของทวีปแพนเจียมันกำลังปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 300,000 ปีคือมันไม่ใช่ภูเขาไฟลูกเดียวแบบปอมปีอีนะครับแต่มันเป็นเหมือนผืนดินที่หลอมละลายทั่วโลกและมันกำลังแผ่ขยายข้ามทวีปไม่ว่าจะในอเมริกาเหนือฝั่งตะวันออกเฉียงใต้อเมริกาใต้แอฟริกาเหนือยุโรปใต้พื้นที่เหล่านี้ทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยลาวาความร้อนสูงหลายพันองศามลพิษมหาศาลพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าปกคลุมชั้นบรรยากาศทั้งซีกโลกนี่มันไม่ใช่แค่ขี้เท่านะครับแต่คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลโลกกำลังเข้าสู่สภาวะเรือนกระจกขั้นสุดอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเฉลี่ยหลายองศาทะเลกำลังค่อยๆกลายเป็นกรดอย่างรวดเร็วออกซิเจนในน้ำลดลงอย่างฉับพลันนี่คือจุดเริ่มต้นของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ Antarctic Extinction สิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ที่เคยครองโลกหายไปตลอดกาลอีกครั้งหนึ่งผลที่ตามมาคือสัตว์ทะเลที่กำลังพึ่งฟื้นฟูกลับมาต้องสูญพันธุ์อีกครั้งไม่ว่าจะโคโนดอนสัตว์ไร้กระดูกสันหลังขนาดจิ๋วที่เคยครองระบบนิเวศพลาคโดนกับโนโตซอสสัตว์เลื้อยคลานน้ำขนาดใหญ่สูญพันธุ์หมดแอมโมนอยส์กับไบเวลส์หอยและหมึกโบราณจำนวนมากหลายสายพันธุ์ก็สูญพันธุ์หมดสัตว์จำพวกแพลงก์ต้นสูญพันธุ์เป็นวงกว้างทำให้ห่วงโซ่อาหารทะเลพังทลายจนมีผลกระทบตามมาเป็นลูกโซ่สัตว์บกที่กำลังเร่งวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วก็สูญพันธุ์อย่างถาวรซูดอสซูเจียนสัตว์เลื้อยคลานสายจระเข้สูญพันธุ์เกือบหมดสัตว์กินพืชกลุ่มลินโคซอสเอโตซอร์สูญพันธุ์โดยสมบูรณ์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่เช่นเมทอโพโซลัสไดโคโทโซลัสหายสาบสูญไดโนเสาร์บางสายพันธุ์รุ่นแรกก็ไม่รอดจากความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เช่นกันระบบนิเวศร่วมสลายทุกระดับท้องทะเลพื้นดินและอากาศสัตว์ที่อยู่รอดคือผู้ที่ปรับตัวได้ดีกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่ร้อนและไม่แน่นอนอีกต่อไปตัวไหนที่มีขนาดใหญ่ก็มักจะใช้พลังงานเยอะต้องกินเยอะพออาหารไม่มีก็สูญพันธุ์แต่ไดโนเสาร์ตัวเล็กว่องไวและปรับตัวเก่งกับอยู่รอดและแพร่ขยายในยุคจูราสสิกในเวลาต่อมาซิโลไซซิสมีลำตัวยาว 2.5 เมตรแต่ผอมบางน้ำหนักเบาวิ่งเร็วมากครับมีสายตาไวออกล่าเป็นฝูงพบฟอสซิลในอเมริกาเหนือและแอฟริกาใต้ไดโลโฟซอรัสอาจจะรอดถึงช่วงต้นของจูราสสิกไดโลโฟซอรัสมีขนาดตัวประมาณ 6 เมตรแต่โครงสร้างเบาวิ่งเร็วมีสันคู่บนหัวไว้ใช้แสดงอาณาเขตเมกาโนซอรัสเดิมชื่อซินทาซัสไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กลำตัวประมาณ 3 เมตรพบในแอฟริกาและยุโรปตะวันออกพวกมันออกล่าเป็นฝูงและมีความว่องไวสูงไดโนเสาร์ที่รอดชีวิตส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ที่ตัวเล็กวิ่งไวกินได้หลากหลายและทนต่อความแห้งแล้งหรือความร้อนสุดขั้วทั้งซิโลไฟซิสและเมกาโนซอรัสคือญาติในสายต้นของเทเลโบดาผู้มันสืบสายไปสู่เซราโตซารัสอาโลซอรัสต่อเนื่องไปถึงไทเรโนซอรัสเร็กซ์รวมถึงนกยุคใหม่ในหลาย10 ล้านปีต่อมาช่วงเวลานี้คือโอกาสของพวกมันครับจากที่เป็นนักล่าระดับกลางไดโนเสาร์กลายเป็นเจ้าของผืนโลกทันทีครับผมแต่สิ่งมีชีวิตหนึ่งขนาดเล็กก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับยังคงหลบอยู่ในเงาของไดโนเสาร์และมันมีสิ่งที่สิ่งมีชีวิตยุคนี้หลายชนิดไม่มีนั่นคือขนไหวพริบและสมองที่กำลังเติบโตไซโนดอนส์พวกมันยังคงหลบในโพรงออกหากินกลางคืนกินได้หลากหลายทั้งพืชแมลงและซากสิ่งมีชีวิตและสามารถรอดในสภาวะที่แหล่งอาหารไม่แน่นอนได้และหนึ่งในพวกมันกำลังวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลังยุคการสูญพันธุ์นั้นโลกเริ่มฟื้นฟูสภาพระบบนิเวศกลับมาอีกครั้งนับแบ่งเป็น3ช่วงหลักๆนะครับนี่คืออาณาจักรจูราสสิกช่วงต้นราว201 ล้านปีถึง174 ล้านปีก่อนไดโนเสาร์กินพืชกำลังขยายตัวกลุ่มที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนี้คือเซราโรโพโดมอฟญาติของไดโนเสาร์คอยาวยุคหลังจัดอยู่ในกลุ่มซอริเซียสไดโนเสาร์สะโพกกิ้งก่าแบ่งเป็น2 กลุ่มย่อยครับโปซาโลพอสไดโนเสาร์กินพืชยุคแรก
สายพันธุ์อย่างเพเทโอซอรัสพบฟอสซิลมากกว่า100ตัวเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ยุคแรกที่พบฟอสซิลมากที่สุดมีขนาด9 เมตรพบได้ในเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสแมสซอสโพดาลัสมีขนาด4 เมตรพบได้ในแอฟริกาใต้อิสราเอลอเมริกาเหนือช่วงที่มันอยู่คือ200 ล้านปีก่อนต้นจูราสสิกฟอสซิลจากไขมันพบพร้อมตัวอ่อนแสดงให้เห็นพฤติกรรมการฟักไข่และเลี้ยงลูกในรังของมันอีกหนึ่งก็คือลูเฟิงโซรัสขนาด6 เมตรครับพบในมณฑลยูนานประเทศจีนช่วงอายุราว190 ล้านปีก่อนต้นจูราสสิกเหมือนกันเป็นไดโนเสาร์จีนชนิดแรกที่ได้รับการศึกษาจากทางวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดพวกมันเคลื่อนไหวได้ดีกินพืชได้หลากหลายชนิดวิวัฒนาการโครงสร้างคอยาวขึ้นช่วยให้เข้าถึงใบไม้หรือพืชระดับสูงได้สิ่งนี้คล้ายกับชีราฟครับที่ต้องวิวัฒนาการให้คอตัวเองยาวขึ้นเพื่อกินใบไม้บนต้นไม้ส่วนสายที่2นะครับก็คือซาโลพอสไดโนเสาร์คอยาวยักษ์ตัวแรกก็คือวอลคาโนดอนอยู่ในช่วง200 ล้านปีก่อนพบในซิมบับเวมีขนาด 6.5 เมตรมันคือหนึ่งในซาโลพอสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีโครงขาแข็งแรงเริ่มเดิน4 ขาได้อย่างเต็มรูปแบบส่วนไอ้นี่บารัปปาซอรัสอยู่ในช่วง190 ล้านปีก่อนพบได้ในอินเดียมีขนาด12 ถึง 14 เมตรโครงสร้างเริ่มคล้ายกับซาโลพอสรุ่นหลังกระดูกสันหลังกลวงบางส่วนซาซูดาซอรัสอยู่ในช่วง180 ล้านปีก่อนพบได้ในโมร็อกโกขนาด9 ถึง 11 เมตรมีฟันคล้ายใบเลื่อยคอยาวเดิน4 ขาพัฒนาไปในทิศทางเดียวกับซาโลพอดยุคทองทั้ง3 สายพันธุ์นี้คือซาโลพอดยุคบุกเบิกที่เชื่อมต่อวิวัฒนาการจากโพซาโลพอดที่กำลังเติบโตในช่วงจูราสสิกแม้ซาโลพอดส่วนใหญ่จะรุ่งเรืองในยุคกลางถึงปลายจูราสสิกแต่ก็มีสายพันธุ์ต้นแบบเกิดขึ้นแล้วในช่วงยุคนี้การค้นพบฟอสซิลของโพซาโลพอดและซาโลพอดยุคต้นช่วยเติมเต็มช่องว่างของวิวัฒนาการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากโพซาโลพอดไปสู่ซาโลพอดได้อย่างต่อเนื่องเพราะฟอสซิลร่วมกับไข่รังและซากอ่อนวัยช่วยเข้าใจพฤติกรรมการเลี้ยงลูกและการเคลื่อนไหวของพวกมันเมื่อผืนดินเริ่มกลับมาเขียวผู้ที่เข้าถึงอาหารก่อนก็คือผู้ที่ได้เปรียบกลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อนักล่าเทเลพอสเริ่มมีขนาดใหญ่และฉลาดขึ้นไดโลโฟซอรัสความยาวลำตัว 6-7 เมตรน้ำหนัก 300-450 กิโลกรัมมีสันคู่บนกะโหลกศีรษะรูปทรงคล้ายครึ่งวงกลมอาจจะใช้ในการแสดงอาณาเขตหรือดึงดูดเพศตรงข้ามขากรรไกรบนนั้นบางมากฟันเรียวยาวโค้งงอเล็กน้อยเหมาะกับการจับเหยื่อมากกว่าการเคี้ยวบดข้อของมันยาวและลำตัวเพียวบ่งชี้ว่าเป็นนักล่าที่รวดเร็วเคลื่อนไหวคล่องเดิน2 ขามีแขนยาวพร้อมกรงเล็บที่คมกริบรูปร่างของมันถูกออกแบบมาเพื่อล่ารวดเร็วไวแม่นยำเชื่อว่าเป็นนักล่าฉวยโอกาสอาจล่าเหยื่อที่อ่อนแอเช่นลูกสัตว์หรือซากอาจล่าเดี่ยวหรือจับเป็นคู่ในบางกรณีมีความสามารถในการไล่ล่าระยะสั้นสูงสายตาและประสาทสัมผัสดีเยี่ยมใช้ล่าในพื้นที่เปิดโลกอยู่ในกลุ่ม Early Theropods ซึ่งต่อมาจะแตกแขนงเป็นกลุ่มใหญ่ที่ชื่อว่าเทเทโนรีรวมถึง Allosaurus และ Tyrannosaurus แม้จะไม่ได้สืบสายตรงสู่ทีเล็กแต่เป็นญาติร่วมสายต้นของนักล่าขนาดใหญ่ชื่อ Dilophosaurus แปลว่ากิ้งก่า2 สันมันเคยถูกออกแบบอย่างผิดพลาดในภาพยนตร์จูราสสิกในปี 1993 ทำให้มีขนาดเล็กเกินจริงแถมมีพังผืดรอบคอและพ่นพิษได้แต่ตามหลักฐานทางฟอสซิลนั้นไม่มีอะไรแบบนั้นเลยพื้นที่ที่พบนั้นอยู่ในอเมริกาเหนือรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาฟอสซิลต้นแบบโฮโลไทป์ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1942 โดยนักธรณีวิทยาที่ชื่อว่าเจส วิลเลียมส์ชาวบ้านท้องถิ่นที่สนใจซากดึกดำบรรพ์ในปี 1954 ฟอสซิลนี้ได้รับการวิเคราะห์และบรรยายทางวิทยาศาสตร์โดยดร. แซมเวลส์นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ตอนแรกฟอสซิลนี้ถูกระบุว่าเป็นเมกาโลซอรัสชื่อรวมๆของนักล่าโบราณหลายชนิดจนกระทั่งปี 1970 ดร. เวลส์กลับไปศึกษาอีกครั้งและพบว่าฟอสซิลนี้มีสันคู่บนหัวซึ่งไม่เคยพบในไดโนเสาร์ตัวใดมาก่อนในยุคนั้นจึงได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า Dilophosaurus velterelli
แมก a นอ p โซลัสเดิมทีชื่อซินทาซัสมันมีขนาด 3 เมตรพบในแอฟริกาใต้ซิมบับเวยุโรปอังกฤษตัวเล็กว่องไวล่าเป็นฝูงคล่องตัวในบางพื้นที่พบครั้งแรกในปี 1969 โดยดรไมเคิลแลชที่ประเทศซิมบับเวพบโครงกระดูกหลายสิบตัวกับบริเวณเดียวกันบ่งชี้ว่าพวกมันล่ากันเป็นฝูงไซโลไฟซิสมีลำตัวขนาด 2.5 เมตรพบในสหรัฐอเมริกานิวเม็กซิโกลักษณะเด่นของมันก็คือวิ่งเร็วล่าเป็นฝูงโครงสร้างเบาค้นพบครั้งแรกในปี 1889 โดยเดวิดแบดวินและอธิบายโดยเอ็ดเวิร์ดดิงเกอร์คอฟที่โกลแลนด์พบฟอสซิลมากกว่า 1,000 ชิ้นเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่พบฟอสซิลมากที่สุดนักล่าเทเลพอร์ตในยุคนี้เริ่มปรับตัวทั้งขนาดรูปร่างและพฤติกรรมเพื่อสามารถอยู่รอดในระบบนิเวศหลังการสูญพันธุ์ได้ระบบนิเวศมีการแบ่งพื้นที่ล่าในแต่ละขนาดของการล่านี่คือยุคของนักล่าฉวยโอกาสวิ่งไวเห็นก่อนกัดก่อนและรอดก่อนแม้แต่ในทะเลพวกมันก็กำลังแข่งขันกันหลังจากการฟื้นฟูใต้น้ำทะเลเริ่มฟื้นตัวจากกรดและภาวะโลกร้อนกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานทะเลจึงเริ่มพัฒนาเร็วขึ้นยกตัวอย่างเช่นอิติโอซอรัสลักษณะคล้ายโลมาในยุคปัจจุบันมีลำตัวเพรียวครีบหางใหญ่ตาโตเหมาะสำหรับการว่ายน้ำเร็วในน้ำลึกมันกินปลาเป็นอาหารออกล่าเดียวหรือไม่ก็เป็นกลุ่มออกลูกเป็นตัวในน้ำส่วนอันนี้พิซิโอซอลำตัวแบนมีครีบทั้ง4ใช้พายในน้ำว่ายน้ำได้คล่องในทะเลตื้นกินปลาหมึกและสัตว์น้ำที่เคลื่อนที่ช้าเป็นอาหารเชื่อว่าเป็นนักล่าลอยตัวและการพุ่งตะคุบเหยื่อคนพบครั้งแรกในศตวรรษที่ 19 ที่ยุโรปเอเชียอเมริกาเหนือและออสเตรเลียโดยแมรี่แอนนิงเช่นกันแม้ช่วงเวลานี้มันจะไม่เด่นในระบบนิเวศนะครับแต่ซีโนดอนส์ก็ยังไม่สูญพันธุ์แต่มันเริ่มวิวัฒนาการจากกายภาพเริ่มใกล้กับแมมมี่รีฟอร์มมากขึ้นนี่คือโมแกนโนโคดอนมีลำตัวยาว10 เซนติเมตรมีฟันซี่เดียวตลอดชีวิตสมองโตพฤติกรรมคล้ายหนูค้นพบซากฟอสซิลครั้งแรกในเวลส์สหราชอาณาจักรในช่วงปี 1940 ฟันของมันคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่มีฟันนมแท้ชุดหนึ่งและฟันแท้ขึ้นมาทดแทนชุดเดียวเท่านั้นตรงข้ามกับสัตว์เลื้อยคลานที่เปลี่ยนฟันได้ตลอดชีวิตมันมีสมองขนาดใหญ่กว่าสัตว์เลื้อยคลานร่วมยุคโดยเฉพาะสมองบริเวณส่วนรับกลิ่นและสมองกีบหน้าบ่งบอกถึงความสามารถในการรับกลิ่นและการเรียนรู้พื้นฐานมีพฤติกรรมคล้ายหนูครับออกหากินกลางคืนอาศัยตามโพรงหรือรากไม้มีความคล่องแคล่วว่องไวมีพฤติกรรมล่าแมลงหนอนเป็นอาหารโครงสร้างหูชั้นกลางเริ่มแยกออกจากขากรรไกรถือเป็นหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงจากการแบบสัตว์เลื้อยคลานเชื่อว่ามีขนปกคลุมร่างกายแล้วแม้ยังไม่มีหลักฐานโดยตรงจากฟอสซิลแต่พบญาติร่วมยุคได้มีเหตุผลทางวิวัฒนาการที่รองรับเช่นการรักษาอุณหภูมิของมันนี่คือเมกาโซสโทดอนตัวมันขนาดเล็กมากครับประมาณเท่าหนูที่บ้านยาวประมาณ 10-15 เซนในยุคที่มีชีวิตอยู่มันอยู่ในยุคปลายไทแอสซิกถึงยุคต้นจูราสสิกประมาณ200 ล้านปีก่อนมันตัวเล็กคล่องตัวมีขนควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้เหมือนกันนั่นเป็นหนึ่งในลักษณะที่ทำให้มันต่างจากสัตว์เลื้อยคลานร่วมยุคที่เป็นสัตว์เลือดเย็นมีฟันเคี้ยวฟันกรามน้อยแต่มีฟันกรามแท้ใช้เคี้ยวบดและย่อยอาหารได้ดีเป็นหลักฐานการเริ่มปรับตัวให้เข้ากับอาหารหลากหลายขึ้นจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรก Early Mammalia Form บางครั้งถูกจัดให้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแท้ตัวแรกเลยนะครับแต่ก็ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้เข้าสู่ยุคกลางจูราสสิกเมื่อราว 174-163 ล้านปีก่อนมหาทวีปแพนเจียเริ่มแตกออกครับแยกเป็นลอเรนเซียและกอนวาน่าใต้การแยกตัวครั้งนี้นำไปสู่การเกิดมหาสมุทรแอตแลนติกตอนต้นแผ่นดินเริ่มแตกเป็นหลายส่วนทำให้เกิดการแยกสายพันธุ์และวิวัฒนาการเฉพาะถิ่นอากาศร้อนชื้นทั่วโลกไม่มีน้ำแข็งขั้วโลกนะครับแต่มีฝนตกสม่ำเสมอทำให้พืชพันธุ์ฟื้นตัวจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ช่วงปลายไทแอสซิกปากเขตร้อนหนาทึบขึ้นฟื้นตัวจากโลกไม่ว่าจะเฟิร์นพืชพันธุ์ยุคดึกดำบรรพ์สนไซแคทขึ้นครองพื้นที่กว้างเติบโตได้ตามพื้นที่ชุ่มน้ำนี่คือไดโนเสาร์กินพืชบากิโอซอรัสมันมีลำคอยาวเดิน4 ขาศีรษะสูงเพื่อกินใบไม้จากยอดอาเปโตซอรัสบอนโตโซรัสมันมีลำตัวยาว 22 เมตรหนักกว่า 20 ตันหางยาวเหมือนแส้ใช้ป้องกันตัวเซติโอซอรัสหนึ่งในโซโลพอดยุคแรก
ที่เจริญเติบโตในยุโรปสเตโกโซลัสมันเริ่มปรากฏแล้วในช่วงนี้หางมันมีหนามแหลมส่วนไดโนเสาร์จำพวกกินเนื้อหรือเทเลพอร์ตก็คืออัลโลซอรัสก็เริ่มปรากฏเหมือนกันและจะกลายเป็นนักล่าตัวหลักในยุคปลายจูราสสิกขนาดตัวของมันก็คือ 8-10 เมตรกรามแข็งแรงมีฟันที่คมมากส่วนนี้เมกาโลซอรัสนักล่าตัวใหญ่ในยุโรปเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ได้รับการตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์เป็นตัวแรกของโลกและในช่วงนี้สัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลานนั้นเช่นจระเข้โปรโตซูเชียนก็ค่อยๆลดจำนวนลงหลายสายพันธุ์ปรับตัวอยู่ในน้ำหรือกลายเป็นสัตว์บกขนาดเล็กสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก Amphibians Temnospondyls ก็ค่อยๆสูญพันธุ์ไปจึงถูกแทนที่โดยสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กไพโลซอสซากสัตว์เลื้อยคลานทางน้ำญาติใกล้ชิดกับเพลซิโอซอร์แต่คอสั้นหัวใหญ่กล้ามเนื้อกรามแข็งแรงอิคทิโอซอสคล้ายปลาโลมาว่ายน้ำเร็วมันกินปลาและปลาหมึกเมทิโอลิงคิดมันคือจระเข้น้ำทะเลมีลำตัวยาวเหมือนปลาถ้าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือแอมโมไนท์หอยงวงช้างยุคไดโนเสาร์เบเลมไนท์คล้ายปลาหมึกกล้วยโบราณช่วงเวลานี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกจัดอยู่ในกลุ่มมาม่าเรียฟอร์มส์แล้วเช่นมอร์กาโนโคดอนเมกาโซโทดอนโดโคดอนมีพัฒนาการของฟันถาวรสมองโตการควบคุมอุณหภูมิเริ่มมีประสิทธิภาพเมื่อเดินทางมาถึงปลายทางจูราสสิกเมื่อราว163-145 ล้านปีก่อนการแยกตัวของแผ่นดินเริ่มก่อรูปร่างของมหาสมุทรแอตแลนติกสร้างเกาะและคาบสมุทรใหม่ๆทำให้สิ่งมีชีวิตแยกสายพันธุ์อย่างชัดเจนขึ้นระดับน้ำทะเลสูงมากครับทำให้มีชายฝั่งที่ยาวมากๆเหมาะกับไดโนเสาร์สายชายฝั่งและสัตว์น้ำทั่วไปมีกลุ่มไดโนเสาร์หลักที่เพิ่มมาในช่วงนี้ประยุกต์จูราสสิกก็คือยุคทองของซาโลพอดขนาดยักษ์ดิบโลโดคัสหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ยาวที่สุดในโลกอาจยาวได้ถึง30 เมตรเลยนะครับส่วนอันนี้บากิโอซอรัสคอยาวหัวสูงตัวยืนตรงกว่าดิบโลโดคัสแคมิเลซอรัสมีขนาดกลางแต่พบฟอสซิลมากที่สุดในอเมริกาเหนือซูเปอร์ซอรัสบาโลซอรัสยักษ์พิเศษสายดิบโลโดเซดีในฝากฝั่งของนักล่าที่เพิ่มเข้ามาฝั่งเทเลพอร์ตบางส่วนก็เริ่มแยกแขนงสู่กลุ่มนกนะครับเซราโตซอรัสมีเขาเล็กบนจมูกเทอร์โวซอรัสนักล่าขนาดใหญ่ในยุโรปโมโนโลโฟซอสมีแผงกระดูกกลางหัวในช่วงปลายจูราสสิกนี่เองกลุ่มเทเลพอร์ตไดโนเสาร์กินเนื้อก็เริ่มแยกสายพันธุ์ไทเรโนซอริดีไปสู่ไทโนซอรัสเล็กในยุคเครเทเซียสมานิลาเลปโทราวิวัฒน์ต่อเป็นนกมันคือจุดเริ่มต้นของนกนั่นเองเช่นอาร์เคออปโทลิกสิ่งมีชีวิตกึ่งนกกึ่งไดโนเสาร์มีขนปีกฟันแหลมนิ้วมีกรงเล็บหางยาวแบบไดโนเสาร์บินได้ระยะสั้นแต่ยังไม่ดีเท่านกสมัยใหม่มันมีอายุกว่า150 ล้านปีพบในเยอรมนีถือเป็นนกตัวแรกของโลกอย่างไม่เป็นทางการส่วนสัตว์เลื้อยคลานบินได้ก็พัฒนาเรื่อยๆจนมีขนาดใหญ่ขึ้นโทรเด็กทิลัสปีกแผ่จากนิ้วฟันเรียงกันแลมฟอร์ลินสคัสหางยาวมีแผ่นหางทรงพัดแต่ยังไม่ใหญ่เท่ายุคครีเทเซียสแต่พวกมันก็เริ่มยึดของท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วปลายยุคจูราสสิกมันไม่ใช่แค่จุดพีคของไดโนเสาร์นะครับแต่ยังเป็นพื้นที่ให้สัตว์บางกลุ่มได้ฝึกบินและการแยกทวีปกำลังวางรากฐานวิวัฒนาการใหม่ทั้งโลกนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเรายังมีอีกหลายตอนเลยครับต่อจากนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเลยนะครับอันนี้ต้องทำแยกตอนจริงๆเพราะว่าทำไม่ทันไม่งั้นหลายวันแน่นอนรบกวนช่วยคอมเมนต์อะไรหน่อยก็ได้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปแล้วกันวันนี้ไปก่อนเจอตอนต่อไปครับ